เจ้าจามรีวงศ์สมรสกับเจ้าแก้วนวรัตน์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่9แห่งราชวงศ์ทิพย์จักรองค์สุดท้ายและเป็นต้นราชตระกูลณเชียงใหม่ที่สืบสายตรงจากเจ้าผู้ครองนครมีราชโอรสและราชธิดา3องค์คือ 1. เจ้าบัวทิพย์ณเชียงใหม่แต่งสมรสกับนายร้อยตีเจ้าคุณศิรรสมีเชื้อราด้วยกัน1คนคือเจ้าสร้อยดาราศิรรสพระยาวิสุทธิสาครดิษฐ์สายโสติกะเสถียรและเจ้าราชภาคินัยเมืองชื่นณเชียงใหม่2. เจ้าอุตรการโกศลสุขเกษมณเชียงใหม่เสกสมรสกับเจ้าบัวชุมณเชียงใหม่ไม่มีทายาท 3. พลตรีเจ้าราชบุตรวงตะวันณเชียงใหม่เสกสมรสกับเจ้าจันทร์ณเชียงใหม่เจ้าพัทราณลำพูนและศรีนวลนันทขว้างมีธิดา3คนท่านมีฐานะเป็นผู้สืบราชสกุลเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ซึ่งได้รับพระราชทานเครื่องอิสริยาภรณ์จุลจอม9สืบตระกูลจากบิดาคือพลตรีเจ้าแก้วนวรัตน์เมื่อปีพ.ศ. 2471